ตะกี้นะครับหลังจากที่ไปเที่ยวหอพักลูกสาวนะครับออกมาวันนี้ซวยไปหน่อยนะครับเจอฝนตกครับตอนนี้พายุเข้านะครับนี่ครับอันนี้กำลังเข้าที่ดอยติลำพูนผ่านบ่อเหลืองเลยนะครับตอนนี้นะครับน้ำนี่เหมือนตะนองเลยนะครับดุเดือดมากเลยนะครับน่ากลัวนะครับตลบก็หลบไม่ได้นะครับตอนนี้มันอยู่ช่วงระหว่างทางเข้าบ้านโอ้